สหประชาชาติออกคำเตือนว่าภายในเวลาอีกเพียง 5 ปี ความต้องการใช้น้ำจืดของทั้งโลกจะพุ่งสูงจนทะลุขีดจำกัดของปริมาณน้ำสำรองที่มีอยู่ถึง 40% ในขณะที่แหล่งน้ำผิวดินกำลังเหือดแห้งจากสภาพภูมิอากาศภัยแล้งและอุตสาหกรรมยุคใหม่ที่นำน้ำไปหล่อเลี้ยงเทคโนโลยีแต่ว่าท่ามกลางวิกฤตที่ดูเหมือนจะไร้ทางออกนี้นักวิทยาศาสตร์กลับค้นพบแหล่งน้ำจืดที่ถูกปิดผนึกมานานนับพันปีใต้ส่วนลึกของมหาสมุทรและเบื้องล่างของดินแดนที่แห้งแล้งและเป็นพิษที่สุดคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบครับว่าการค้นพบเหล่านี้จะเปลี่ยนอนาคตของเราไปอย่างไรกันบ้างครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับโลกของเราคือดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่ปกคลุมด้วยน้ำกว่า 70% แต่ว่าน้ำจืดที่เราสามารถนำมาหล่อเลี้ยงชีวิตได้จริงกลับมีสัดส่วนเพียงน้อยนิดและวิกฤตนี้กำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างเงียบๆปัจจัยสำคัญไม่ได้มาจากเพียงแค่การอุปโภคบริโภคของประชากรที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่ยังมาจากโครงสร้างพื้นฐานของโลกยุคใหม่ศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center จำนวนมหาศาลที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อขับเคลื่อนระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AIและระบบ Cloud Computing กำลังกลายเป็นเครื่องจักรสูบน้ำขนาดมหึมาในรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาเพียงรัฐเดียวพลังงานไฟฟ้ากว่า1 ใน 4ถูกใช้ไปกับศูนย์ข้อมูลและจากการประเมินพบว่าศูนย์ข้อมูลขนาดกลางเพียงแห่งเดียวอาจต้องใช้น้ำหล่อเย็นในปริมาณที่เทียบเท่ากับการใช้น้ำของ 1,000 ครัวเรือนการใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาลนี้ประกอบกับระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นจากภาวะโลกร้อนกำลังทำให้แหล่งน้ำจืดตามชายฝั่งเสื่อมโทรมลงอย่างหนักวิกฤตนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องไกลตัวในปี 2018 เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้เกือบจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่น้ำจืดหมดเมืองอย่างสิ้นเชิงหรือที่เรียกว่า Day Zero หลังเผชิญภัยแล้งยาวนานถึง 3 ปีทีมนักวิจัยนานาชาติ Expedition 501 ได้ทำการสำรวจทางธรณีวิทยาบริเวณนอกชายฝั่งเคปคอดรัฐแมสซาชูเซตส์และได้เจาะลึกลงไปใต้พื้นทะเลลึกเกือบ 400 เมตรสิ่งที่พวกเขาค้นพบคือชั้นหินอุ้มน้ำขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องล่างเมื่อนำตัวอย่างน้ำนับพันตัวอย่างขึ้นมาตรวจสอบพบว่าน้ำที่ถูกฝังอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรมีระดับความเค็มเพียง1 ใน 4 ส่วนต่อพันส่วนซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของน้ำทะเลทั่วไปที่มีความเค็มถึง35 ส่วนต่อพันส่วนอย่างมากและในบางพื้นที่น้ำใต้ทะเลนี้มีระดับความเค็มต่ำกว่า1 ส่วนต่อพันส่วนซึ่งผ่านมาตรฐานคุณภาพน้ำดื่มของสหรัฐอเมริกานักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าชั้นน้ำจืดใต้ดินที่ค้นพบนี้อาจจะมีปริมาณมหาศาลเพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการใช้น้ำของมหานครที่วุ่นวายอย่างนิวยอร์กได้ยาวนานถึง800 ปีและปรากฏการณ์นี้ไม่ได้มีแค่ที่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่เชื่อว่ามีแหล่งน้ำจืดลับซ่อนตัวอยู่ในบริเวณน้ำตื้นทั่วโลกทั้งในแคนาดาฮาวายและอินโดนีเซียปรากฏการณ์มหัศจรรย์ของน้ำจืดที่ถูกซ่อนอยู่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะใต้ทะเลลึกที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาทะเลสาบเกรทซอลต์ทะเลสาบน้ำเค็มปลายปิดที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตกกำลังเผชิญวิกฤตปริมาณน้ำลดลงจากการถูกดึงไปใช้กว่า 70% ตั้งแต่ปี 1989 การเหือดแห้งทำให้พื้นทะเลสาบที่เคยจมอยู่ใต้น้ำถูกเปิดเผยออกมากว้างถึง 800 ตารางไมล์หรือพื้นที่ประมาณ 1,295,000 ไร่และพื้นดินที่เปิดโล่งนี้คือแหล่งกำเนิดพายุฝุ่นพิษตะกอนก้นทะเลสาบสะสมสารปนเปื้อนและโลหะหนักทั้งอาร์เซนิกแคดเมียมตะกั่วและปรอดตกค้างจากอุตสาหกรรมและการเกษตรมาเป็นเวลานานและเมื่อลมพัดฝุ่นพิษเหล่านี้ก็จะฟุ้งกระจายคุกคามสุขภาพของผู้คนนับล้านที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งรอบๆกลายเป็นวิกฤตด้านสาธารณสุขและระบบนิเวศโดยฝุ่นพิษเหล่านี้สามารถเพิ่มความเสี่ยงของโรคระบบทางเดินหายใจและมะเร็งในระยะยาวได้อย่างมีนัยสำคัญแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกตินั่นคือเนินปริศนาทรงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 50-100 เมตร
ผุดขึ้นมาเหนือดงเกลือที่แห้งแล้งในบริเวณอ่าวฟาร์มิงตันบนเนินเหล่านั้นถูกปกคลุมด้วยดงพืชพันธุ์สีเขียวหนาทึบประเภทแฟลกไมซ์หรือต้นอ้อที่เติบโตสูงตะหง่านถึง15 ฟุตพืชที่ต้องการน้ำจืดเหล่านี้มาเติบโตกลางทะเลทรายเกลือที่เต็มไปด้วยมลพิษได้อย่างไรเบาะแสเดียวที่มีคือต้องมีแรงดันน้ำจืดมหาศาลจากใต้ดินผลักดันแทรกตัวขึ้นมาบนผิวดินที่แตกแห้งนี้เพื่อไขปริศนาของโอเอซิสกลางทะเลทรายพิษนี้ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยยูทาห์นำโดยไมเคิลซูดานอฟศาสตราจารย์ด้านธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์และบิลจอห์นสันนักอุทกวิทยาพร้อมด้วยนักวิจัยอีกหลายท่านได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อมองทะลุลงไปใต้ดินในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 พวกเขาได้เริ่มต้นปฏิบัติการโดยใช้เฮลิคอปเตอร์บินเหนืออ่าวฟาร์มิงตันและเกาะแอนติโลปมีการห้อยอุปกรณ์ Airborne Electromagnetic หรือ AEM ซึ่งเป็นเครื่องสแกนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทางอากาศปฏิบัติการนี้ครอบคลุมระยะทางบินสำรวจรวมถึง154 ไมล์หรือประมาณ247 กิโลเมตรหลักการทำงานของอุปกรณ์นี้คือการวัดค่าความต้านทานไฟฟ้าลงไปในชั้นดินโดยน้ำเกลือนั้นเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีเยี่ยมและมีความต้านทานต่ำส่วนน้ำจืดจะมีความต้านทานไฟฟ้าสูงกว่านอกจากนี้ทีมวิจัยของศาสตราจารย์ไมค์ทอนยังได้ทำการสำรวจภาคพื้นดินด้วยวิธี Electrical Resistivity Tomography หรือ ERT ร่วมด้วยเพื่อเสริมความแม่นยำในการสร้างภาพตัดขวาง 2 มิติของพื้นที่ใต้ดินภาพสแกน 3 มิติเผยให้เห็นว่าเมื่อทะลุผ่านชั้นน้ำเค็มบางๆและตะกอนผิวหน้าลงไปเพียงประมาณ10 เมตรมีชั้นหินอุ้มน้ำจืดขนาดยักษ์แทรกตัวอยู่ทอดตัวดิ่งลึกลงไป 3-4 กิโลเมตรหรือ 10,000 ถึง 13,000 ฟุตใต้พื้นทะเลสาบทิศทางการไหลของน้ำขัดแย้งกับหลักวิชาการเดิมที่คาดว่าน้ำเค็มซึ่งหนักกว่าควรจะจมลงก้นแอ่งแต่น้ำจืดควรแทรกตัวอยู่แค่ขอบทะเลสาบแต่ว่าข้อมูลที่ปรากฏกลับชี้ว่าแหล่งน้ำจืดมหาศาลนี้ดันตัวทะลวงลึกเข้าไปในใจกลางของทะเลสาบโดยไปซ่อนตัวอยู่ใต้ชั้นน้ำเกลือมวลหนักที่กดทับอยู่ด้านบนนำไปสู่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เป็นไปได้ยากที่เรียกว่าความไม่เสถียรจากการพาความร้อนซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเกลือที่หนักกว่าพยายามจมลงสู่น้ำจืดที่อยู่เบื้องล่างเมื่อมีน้ำจืดปริมาณมหาศาลซ่อนอยู่ภายใต้แรงดันคำถามคือน้ำเหล่านี้มาจากไหนและมีอายุเท่าไหร่นักวิจัยตั้งสมมติฐานว่าน้ำจืดบาดาลลึกเหล่านี้มีแรงดันในตัวเองไม่ใช่ฝนที่เพิ่งตกลงแต่เป็นการเดินทางข้ามเวลาของน้ำที่กินระยะเวลายาวนานนับพันนับหมื่นปีพื้นที่บริเวณนี้ในอดีตเมื่อราว 8,000 ถึง 14,000 ปีก่อนในยุคน้ำแข็งเคยเป็นที่ตั้งของทะเลสาบน้ำจืดขนาดมหึมาที่ชื่อทะเลสาบบอนเนวิลส์ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของยูทาห์ตะวันตกข้ามไปถึงรัฐใกล้เคียงเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนทะเลสาบโบราณเริ่มระเหยและหดตัวลงทิ้งไว้เพียงเกลือและแร่ธาตุเข้มข้นจนกลายเป็นทะเลสาบเกรซซอร์ในปัจจุบันแต่ว่าน้ำจืดดั้งเดิมส่วนหนึ่งจากยุคน้ำแข็งไม่ได้ระเหยหายไปไหนมันถูกกักเก็บและซึมลึกลงไปในรูพรุนของตะกอนใต้ดินถูกชั้นเปลือกโลกและตะกอนเกลือกดทับปิดผนึกไว้รอดพ้นจากการเวลามาจนถึงปัจจุบันเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้อ่านค่าเวลาของน้ำเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับที่ศาสตราจารย์รีเบคก้าโรบินสันใช้กับแหล่งน้ำจืดใต้ทะเลเคปคอดนักวิจัยสามารถสืบประวัติและอายุของน้ำได้ผ่านการวิเคราะห์วัฏจักรไนโตรเจนตลอดจนการตรวจวัดไอโซโทปของธาตุกัมมันตรังสีอย่างคาร์บอน 14 และฮีเลียม 4 หากอายุของน้ำมีอายุน้อยแสดงว่าแหล่งน้ำใต้ดินยังคงมีการหมุนเวียนและเชื่อมต่อกับน้ำจากภูเขาในปัจจุบันแต่หากน้ำมีอายุหลายพันปีนั่นแปลว่านี่คือทรัพยากรที่ถูกกักเก็บไว้อย่างจำกัดและมีค่าอย่างมากบิล จอห์นสันเน้นย้ำว่าเป้าหมายแรกของพวกเขาไม่ใช่การสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเพราะหากสูบน้ำโบราณขึ้นมาใช้แบบไม่ระมัดระวังอาจทำลายโครงสร้างธรณีวิทยาที่ละเอียดอ่อนและทำลายสมดุลแรงดันที่ดันน้ำขึ้นมาแต่เป้าหมายหลักที่สำคัญและปฏิบัติได้จริงในขณะนี้คือการหาคำตอบว่าเราจะสามารถใช้แรงดันน้ำจืดธรรมชาตินี้เพื่อส่งความชุ่มชื้นขึ้นไประงับจุดกำเนิดฝุ่นพิษบนพื้นทะเลสาบเบื้องบนได้อย่างไรหากเราสามารถจัดการจุดกำเนิดพายุฝุ่นได้นั่นหมายถึงการรักษาชีวิตผู้คนนับล้านให้ปลอดภัยจากโลหะหนักอันตราย
โดยไม่ต้องรอคอยปาฏิหาริย์ให้ระดับน้ำทะเลสาบกลับมาเต็มอีกครั้งซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในยุคนี้